จากที่ใช้ระบบ AI Automation มาเป็นเวลา1 เดือนนะครับก็ใช้งานค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับสะดวกสบายนะครับเวลาใครมานะครับเราสามารถที่จะดูผ่านได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเวลามีคนมาส่งของก็สามารถที่จะคุยโต้ตอบคนที่มาส่งของได้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับบริการดีๆอย่างนี้นะครับใช้งานดีมากแล้วก็ราคาไม่แพง